Good morning, everyone. This is Jaesung Choi. Thank you very much for attending this second seminar for the title Road Logistics in Korea. I think we invited one of the professor in Lao University. So he will present your country's road logistics situation and implications. But in my time, I will bring some insights and current situation in Korea logistics, especially in road sectors. So this presentation consists of three parts. One is the road infrastructure thing in Korea. Why I put this slide in here is that logistics in terms of a road sector, it should be supplemented by road infrastructure. So I will explain some of much time in here, and then I will talk about the logistic situation like internet-based e-commerce and the special economic zone in Korea, like a Bangtao dry port in your countries. And second part is all about the logistic in the sector of road. But I will focus on logistic facilities like logistic terminal. Your Director General said ICD, something else, and then recent trends like smart logistics things in Korea we will share. And then I will put last slide for implications for the logistics in road sectors. So first thing about the background and motivation, but I put a lot of the English words in here. You guys have the Lao language version, but the reason I put very long sentences in here, when I talk to in English, this PPT version, I'm a little bit of concerned about if it can be delivered exactly. So I put everything here, but you don't need to read in this time. I will say in easy English word for your understanding. Do you know why road infrastructure is important? Road is the like a core infrastructure to connect from the one station to another station. Since if we want to put another transportation mode like a railway and airline or vessel, it costs a lot and it takes a lot of time. But the land transportation in terms of road infrastructure is quite easy to construct and less cost. So in Korea, we actually after Korean War in 1950, we were the poorest country in the world. So, but in 1990, we joined the OECD, Organization for Economic Development and Cooperation, and then 2009, we joined the Development Assistance Committee. It's like a donor country ever. But the reason we succeed, like we can say, but the reason is that we, like at that time, like 40 or 50 years ago, we invested a road infrastructure first since we have small land area rather than like Europe or America or other big country. It's like our land size is half of the Lao PDRs. So we need to focus on our budget, like for if we can choose like a road infrastructure first. We don't have any natural resources. We don't have petroleum, natural gas, even gold or whatever things. But we only have human and land. That's all. At that time in 1960s, our countries was the fullest countries. We need to if we want to grow our country, we need to import everything like raw material and then processing and assembling something else and then export. But for making competitiveness for our product at that time, we need good road infrastructure for decreasing logistic costs. That's why we started a road logistic first, and then
former President Park Chung-hee, he has a good insight to which transportation mode will be the most important thing in our nation. He decided to expressway is the good way to decrease logistic costs. So in 1960s, like after Korean War, we just have transportation infrastructure, road and railway, but if we want to take the railway from Seoul to Busan, it takes 15 hours. 15 hours. Why I am emphasizing 15 hours? Nowadays in Korea, with high-speed rail, we just take 4 hours. So it's like at that time, we don't have any transportation infrastructure, but the policymaker think which transportation mode will be the important in Korea with restricted budget. So we don't have much capital at the time. So, but I talked to you, our land size is small. For like in transportation competitiveness, road infrastructure is competitive, has competitiveness rather than a railway less than 200 kilometers. But the high-speed railway, in terms of high-speed railway, 200 kilometers to 500 kilometers. But I talked to you from Seoul to Busan, it only like less than 500 kilometers. So at that time, so we don't have any option. We just choose which transportation mode will be efficient in logistic cost. I talked to you, our country is export lead countries. Our trade dependency of other countries, like these days, almost 70%. Why? Or why it is important? China or USA, they just 20 to 30%. We don't have any natural resource. We should export to importing process. So this is the major reason we developed the road infrastructure. So in 1960s, former President Park, he decided to construct the Gyeongbu Expressway. Gyeongbu Express, the first expressway in the nation. What is important? This is Gyeongbu Expressway is from Seoul to Busan. It only takes 2.5 years for construction. These days, if we want to construct this size of expressway, we need more than 6 or 7 or 8 years, like much like 2 times, 3 times more. But at that time, our country's economic situation and political situation is led by the government, so it can be possible. So after completing Gyeongbu Expressway 1970, I think, 1970. But after this Gyeongbu Expressway, several similar expressways are constructed, Yeongdong, Namhae, or some of them. But at that time, like 1980s, like mid 1980s, the expressway construction was sluggish since at that time policymaker thinks now we are enough. But our Korea economic growth is fastly going up. That means people needs a personal vehicle. So personal vehicle means use roads. They want to go to another place, take a leisure or some sightseeing, something else. It means they have some traffic congestion during the travel time. So that's why expressway construction is keeping going. This is the picture of former President Park. He he's drawing a picture like a Seoul to Busan, like an expressway. But we need to talk about a little bit time for expressway, highways difference. Expressway is a tolling system with limited
interchange. Like if you want to use expressway, you should go the entering point, and then you need to go out exiting point. But national highway has a lot of the entering and exit points, so it's totally different. So expressway has like I think these days more than 120 kilometer, like designed speed. But but highway is usually 80 or 90 kilometer, but it cannot be fully speed with many entering and exit point. That's the totally different. But his thinking is that if we have a good expressway, we can decrease the logistic cost. Since I talked to you, we don't have any natural resource. We should export our product in the world using the, this is the sea. Like we have a three-side sea, 동해, 서해, 남해, like. But we should export everything in the world. In that case, we need to decrease our logistic cost to make our product more competitiveness rather than products in other countries. So we decide to road infrastructure is the major important things in logistics sector. So what we need for this, we need to make a good plan in the nation. Since policymaker can think about if a policymaker has a good plan, they will execute, they will perform hardware-oriented projects. Like, so we did in 1985, the first national road construction network master plan, something else for Indonesia. So after 10 years, every 5 years, we did this kind of thing. So nowadays our expressway length is almost 5,000 kilometers. But at that time, 1970, we only had 500 kilometers. So the plan is important, but after making plan, we should check like hardware-oriented plan is performed or not. So in the road construction master plan, it has goals like increase the efficiency and accessibility and systematicity. But I think that two major things are important. So efficiency, for increasing efficiency, the shortest routes should be selected, like for production or consumption major reasons, and then for accessibility, the peoples in the nation, they need to access the expressway like within 30 minutes. How many? Like at that time in 1970s, only 14%, but nowadays more than 70, almost 80% can access expressway. So that means 80% of our people you can use expressway wherever they are in, and then they can go to fast wherever they want. In the road construction plan to make arterial road network, we decide some scientific method like in the nation, or we divide our nation some grid type. So 132 like zone. So after making zone, we point like a terminal point, some terminal point in the zone, and then we calculate the shortest routes from some origin to a destination. If we calculate, we can get the traffic density. So traffic density with each route, and then the traffic route with each route, we can choose which route will be for long distance traffic. So in the master plan, we chose less than 10% of total road length.
This is some processes for making or constructing our arterial road network. Okay, sure. Like this is the grid type, and for example, like we divided 132 traffic zone, a travel zone, and then we have a terminal point, and then, for example, this terminal point and this terminal point, we make shortest route, like something like this route. So someday, with the budget, this road line will be constructed, something else like. So this is the Korea's map and with road network, but this is old map, like in 2000 year. So, but the black line is road line existed, but the like a colored line, like a plan or like a making. But if you look at this map, we have a grid type of road expressway network. Do you know why it is important? So we want to decentralize the national growth. Like if somebody in Pakse or if somebody in Vientiane, they need to have equal access to expressway. So this is like ideal point in our road master plan. So, and then especially I talked to you in the previous time, like 13 minutes or within 13 minutes within the express network. So I talked to another picture, but I'll talk to you later. But this is the kind of things, okay? So what is the effect of expressway? Like in Korea, in officially, we calculate the savings of traveling cost, traveling cost and operation cost. I think some research after completing Gyeongbu Expressway, it makes economic effect like 5 to 7% of our GDP. That means totally is US dollar is 120 billion US dollar. And then the next thing is the indirect impact of highway expressway construction is, I talked to you in 1970s, we only had a 500 kilometer, but nowadays, 2020, this is 2017, 2020, like almost 5,000 kilometer. But with these lengths, our nation's people can access the expressway. At the time, less than 15%, but nowadays more than 70%. And then if somebody like Vientiane or Pakse or everywhere, their traveling time was improved in 1970 to current day, like 60% more. So this is the quite direct and indirect effect. Okay, so I brought the two pictures. This is from 1970 to current day. This is our road network at the time, the police one. So Seoul to Busan and 500 approximately kilometer. But after every 10 years, our road expressway road network like fastly increasing, like this side and something. Current is almost the grid type of expressway road network. Okay, so with this road network, expressway road network, we have like improved some of factors, like I talked to you, average travel time in wherever the people are in. They are at the access mobility was improved, like in 1970 to 2020, like more than 60%. And then this is the accessibility.
within 13 minutes in the nation's people. So nowadays, they can access expressway within 13 minutes with 70 more than people. And I put this slide and next slide, but those slides are quite related to this topic. But the reason I put some of them here are in Korea, I think next week. So you can have a technical tour in mass transportation in Seoul area. So I put. So actually in Korea, road type has seven things like national expressway, national highway, and provincial city, district, or something else. But in the city, like nowadays, road infrastructure, I mean the length, new construction for road infrastructure in the urban area, in the city, like a capital area or like a big city, it's not impossible since there is no land. There is no land or not one major reason. And the other reason is relocation is issue. Like if we want to make a new road, we need to relocate some other facility like a commercial building or residential building or whatever things. But this is not possible. So what the policymaker are gonna do? They are gonna do like a transportation management policy, like with a fixed road infrastructure, and they make efficiency of the operation or management of transportation system, like for increasing or making good mass transportation, public transportation. Seoul metropolitan area, Seoul local government introduced this central uh, exclusive bus lane centered on the road. Why is it? What does it mean? Bus can have like a timely mobility, like a subway. This road lane can only have access by the bus. A personal vehicle or motorcycle cannot use. So Seoul City chose this system. But only this hardware system? No. We need real-time data for customers like you and me. If I want to take the bus on time, I need the information. So they use a GPS with the bus, and they provide. I mean the bus supplier or government, local government to provide real-time data for operation of bus. This is the one of the good benchmarking example in Korea. So you guys will see the in Korea, I think. Yeah. I will explain about the logistic situation in couple of slides. So this is the statistical data for logistic in Korea, like companies, employees, and sales. In before the 2000, our economy is fastly growing. Like economic growth rate is 5 to 7% or something else. But nowadays, like less than 3%. But logistics sector is accompanied with the nation's economic growth. Of course, if you want to make some added value, we need to use some transportation like a logistic. I talked to you, we don't have any natural resource. That means making, assembling final product. We need to export. That means who am I going to do? Who are you going to do? Like logistics sector. So logistics sector is quietly close to related with national economic growth. But these days, several reasons, World War, like Ukraine or some other supply shock, something else that is going down. So this is the like interest rate and construction cost. At that time, in Corona pandemic during, I think 2022, almost 1 year ago, like a 2020 period, like 3 years.
At that time, if we want to consume our food, our clothes, or something necessity, daily necessity, we hesitate to go to supermarket, right? So in Korea, what happened? They ordered everything in the e-commerce, like on the online. So what happens? Logistics sectors, logistic industries demand is high, high demand. That means we need what? Warehouse, logistic facilities. So at that time, we tried to make a lot of logistic facilities, warehouse or terminal or whatever thing. But nowadays, supply shock was decreased. So it's like vacancy rate, occupancy rate is getting less and less. It makes a problem. So these days, like it like make like a cycle, going up, going down, going up, going down. But nowadays, like after going up, these days going down. It's like similar in the world. So I will talk about the e-commerce market in Korea. Okay, 1990s in Korea, like in other countries, are same. The computer, computer is widely used, and then with internet, consumers can access to all the food, daily necessities, something that they want on online. But what's going on in Korea now? At that time, like 30 years ago, 40 years ago, if I have my own store near to my housing or a residential area, I'm rich. I'm very rich. But these days, these supermarket things cannot be like survive since everybody click on online whatever they want on like daily necessary or food or clothes, everything. So this is the one of the trend in the world. And then even we can order like you in Laos use WeChat, right? WeChat Messenger. In Korea, like we have this kind of messenger, KakaoTalk. In KakaoTalk, we can shop, we can order the food. We can order some necessity we need. So these kind of things happen. So shopping trend is changing. So this is the statistic data, like online shopping is almost 40% in the market, but I think more than 40%. Even for me, I didn't go to a supermarket or big mart since I can click items I want, and logistics supplier will deliver it to my home. So this is quite convenient for customers. This is a new trend in Korea. I think the populated or urbanization area, I think. I will talk about the special economic zone in Korea. In Laos, there are special economic zone, of course, in Champasack province also. We have three little bit different concepts: free trade zone, free economic zone, foreign investment zone. It's quite little similar, but the reason we classify those three is that they like have some little different requirements for foreign companies. So that's why we classify. But initially, in 1970s, we introduced special export zone. Since I talked to you, exporting is our nation's destiny. So so special export zone. But after some period, we thought it need to be changed. It need to be focused more broadly, like trade or
not only focusing on manufacturing, like logistic or like more broader things. So they changed like special trade. So it's free trade zone. And then what is a free economic zone? Free economic zone is more general, like foreign companies for research, hospital, medicine, research, medicine, broadcasting, education, whatever things, they can do their own business in free economic zone, like a free economic zone. Free economic zone, our nation is 17 provinces of metropolitan area. So I think many of the regions have free economic zones. That is a major different thing. And this is the incentives for our special economic zone summarized. Actually, free economic zone and free trade zones and has same legal basis. The reason they are almost similar, but the requirements are a little bit different. And free investment zones is like a more classified in terms of requirements, but the tax reduction is almost same, like corporate income tax, like exemption 3 years 100%, and after 3 years 2 years and 50% reduction, something else. So and then the rent fee is the officially announced building price or logistic price is less than 1%. It is almost same, but we have like a little bit different concept of the special economic zones terminologies. So now we are talking about the cargo volume or by transportation mode, okay? This is road sector. I talked to you for logistic terms. Road sector is the most important thing in Korea. I talked to you, our land size is very small, so we chose road is the perfect way to transport our products. So nowadays, 96% of product, a freight volume was transported by the road, but less of them, small size railway, 3.5%. This is like our destiny. You know, our country is here, South Korea. Where is North Korea? Here. We cannot use railway systems through this way, right? So we can, I'm talking about the domestic thing here, but international logistics is totally different, of course. For international logistics, we use the sea, like a vessel, and airline, of course, airport and airline. So this is the definition of classification of logistic facility in Korea. Next two slides also. Conceptually and theoretically, we define the unit logistic facility and cluster and linkage. The unit logistic facility means like a distribution center, just one, but cluster logistic facilities more, this logistic facility has more high function, like a logistic terminal or inland container depot. I will explain those two concepts later more. But and then linkage logistic facilities with intermodal or multimodal transportation, like this facility use truck logistic with a railroad or vessel or airline. So this is like a little bit a different concept. And then I want to talk about my time more about how we can develop or authorize a logistic facility in the nation or in the local area. At that time, until 2014, Korea has central government have power, like somebody developer want to make a logistic facility in Pakse. In Pakse, they should go to the BNTN and like Dr. Punta's minister, okay, and say that can we make a logistic facility? And they have like their own national database, like
in the future, how many logistic facility will be in need? Something else controlled in a central government, but nowadays changed after 2014. The major reason is that it's like it can be like in timely manner to respond since so and then plus at that time our central government their power to send the local government. So this is like combined. So after 2014, so if developer want to construct a new logistic facility like in Pakse, they just go to the local government like a DPWT and they say we would like to construct a logistic facility in here, and they calculate how much demand will be in need in the future logistic freight like in here or around the country, and they make the DPWT decide the size or the size of employees whatever things. So this is a little bit changed in Korea. And those two slides about the definition of logistic facility in our Logistic Development and Management Act in Korea. No, I'm just saying the act, but in Korea, when the logistics sector is important, what we need for that industry, they need their own law. I think in Laos, whenever I look at the laws provided in English version in Laos, they don't have a specific logistic related law. When I look at it, I'm not sure nowadays, but if logistics sector grows, increase, and more, they need their own law. Since this is a separate like a sector, rather than transportation sector. So what we did in Korea after in like 1990, I talked to you, logistics sector is bigger and bigger after in 1990. Our government tried to make logistic-related law, like a logistic facility act, logistic basic policy act, something else. So nowadays we have this kind of system. So this is one of a small part. So if developer or researcher or like normal people wants to, what is the logistic facility mean? If they want, but by the law, it defines specifically. It's like that. So what I'm emphasizing is that if logistic industry wants to increase in the nation, they need to have their own law in the future. This is the concept of the logistic facility in the law. And I will talk about a little bit more time for logistic terminal, a little bit. So logistic terminal has a function of majorly like if logistic provider get to logistic terminal and then they process fastly and then designate some load network to transport this freight. This is the major the function in logistic terminal. So in Korea, we set up the 33 logistic terminal like in the nation. In Seoul has 3 logistic terminal. I think some of them in next week will visit in one technical site like CJ Daehan CJ Courier Expressway Upper Way. So when you come to the logistic terminal, you can see the automated logistic process. Of course, there are human, of course, but
major process like sorting or some of the things are automated since our nations are small and of course peoples are many, but they want to do this kind of job. So they want to be hired in the service sector or a knowledge-based sector. So who am I going to do? Machine. All the high tech can be replaced of this area. So this is like a thing. And then if we like this kind of job, like make workers, it's make safety issues sometimes. It's like injured or even dead. Some cases it's like happen. So they try to change the trend. So logistic terminals are like these days advanced and in transition. Oh, we talk about the logistic terminal. Now I want to talk about the inland logistic bases. It consists of ICD, inland container depot, and then integrated freight terminal in Korea. So what is the difference between ICD? ICD is more related to international logistics, like seaport. So in Bangtao Dry Port in here. So it's like a function is provide every one-stop services like custom clearance, loading, unloading, processing, assembly, distributing, transport, whatever things. But same thing has happened integrated freight terminal. But the integrated freight terminal is mainly proposed for domestic things. So this is quite different. And in Korea, there are 5 major area for logistic facilities. Capital area in Seoul, Incheon, Gyeonggi, and Busan area. Busan port is the 4th busiest port in the world. So and Honam, Central, Yeongnam. So we have 5 regions. The capital region has Uwang ICD and Gumpo IFT. I think that some of them will visit in this Uwang ICD in Korea. So if you go to this facility, it's like you can see a lot of containers. The Uwang ICD processes 1.3 million TEU container. One container units TEU, so 1.3 million TEUs. For whom? Seoul, Incheon, Gyeonggi provinces area. I said our population, almost half of them live in the capital region. It's like a Vientiane. Vientiane has like 1 million people almost, right? So it's very big. So in Korea, it's okay. Anyway, so in ICD, another different thing ICD is that ICD has a multimodal transportation mode, like a railway, or I don't think the airline directly, but railway is plus. So in the nation, in Korea, our railroad system is more like a prone to passenger, not freight. I talked to you almost freight volume transport by road sector, right? So our highway speed is for like a more like a passenger. But some of the facility, like I say not highway speed, a general train or freight train can be used for a freight volume. So it's like in our country, road-centric infrastructure rather than railway-centric transport. Since some of the limitation, land size, and disconnected because of North Korea, and we need to have our destiny to export using 3 Cs. I want to talk about a little bit time for a specific case of Yeongnam logistic complex, but I'm not talking about detailed things. But the reason I brought those 3 slides in here is that
Logistic facility should be based on demand forecasting exactly. So if we fail this demand forecasting, like occupation rate is decreasing, right? So, and then another thing we need to think about is that this facility should be combined with other major transportation facility infrastructure like expressway road infrastructure or railway or even port or airport. And then if there is another complex, like in Korea, we have industrial complex. In industrial complex, it can operate or it can make a logistic facility also. That means if a similar facility, similar complexes near to each other, it can like make demand in needs. So what happened in some of the inland logistic bases, excluding capital area and Busan, they have some of the not using occupant rate, like occupancy rate is low. Since the reason is that demand forecasting is like a failed. So for what we can do for occupancy rate increasing, we need to make a new demand, like we bring new companies in the world. I don't know. So which companies will be appropriate in land logistics spaces, but that is the one way. And for doing that, we can provide administrative and financial incentives. Like I talked to you, special economic zone in cases in Korea. This is the one of the solution. So demand forecasting, if failed, we need to bring a new demand. But I talked to you, the regional regions inland logistic facilities is not quite operated fully. But they made at the time these facilities in the future's demand, but these future's demands are working exactly. I think this problem is quite similar to Bangtao Dry Port. Bangtao Dry Port also is like operated fully, like from the foreign like shipment or transshipment or whatever things, right? So it's the same in Korea, but in difference, like dry port in Vientiane, it's more actively, right? This is like a demand in domestic, demand in international logistics. And this is the urban advanced logistic complex, especially in Seoul cases. This facility is not constructed yet. This is just like a picture. Oh, not working, good. Picture. I think in 2028 will be completed, they say. I'm not sure, but I will invite maybe later in CPP program in Korea. You guys can see this nice facility. Do you think this is like a logistic facility? This is a logistic facility. This logistic facility is like 7 underground floor, 25th above ground floors. Everything is in this building is automated and with high-tech technologies. Usually, logistic facilities needs long land size to enter and exit a truck. But with the high-tech and limitation of land size in Seoul metropolitan area, they like make a building going down and going up. And this is happen not in Korea. This is happen in dense populated area in city, like a big city, in metropolitan city, of course. The reason
this facility should be introduced in populated region is that people nowadays people want to take more like advanced job, not labor intensive job. So they don't have any labor to do sort or loading unloading job for logistics sector. So this is like a kind of like a periodic change, yeah, in the world. Like we are now doing more accepting AI or advanced technology. That means we need this kind of facility. I think someday in Vientiane or Pakse should be, okay? This is the Smart Logistics Center. I will talk about the regulation thing first. In Korea, I recently introduced a Smart Logistics Center certification process. What is this? Is that government wants the logistic company to develop or introduce or research high technology for logistics sector. But how can they do? They can just say, you need to do. They don't like do that, okay? The government needs to give something for them. So it's like uh, price and something else. Like if logistic company develop or apply to high-tech technology in logistic facility, they can be certified by some public agency in Korea. So it's like first grade, second grade, first to fifth grade divided. But anyway, but what the government do for the certified logistic company, they give some money for like if logistic company bring new technology in the logistic facility, they need to borrow the money, right? So it at that times it makes interest rate, right? So government support 2% interest rate for the company. This is happening. So many of logistic company in Korea are trying to certify for smart logistics center. And this is some of the cases, but this is the automatic classification system. Like you can see human in here. Of course, still human is in here. Robots cannot do this kind of things, not currently, but sorting systems is like automated, sure. And this is the waybill attacher by the machine. This processor can be automated by some technology. This is like one piece of the example. If you, I didn't have any experience yet, but we have a big major courier company, CJ Danton. CJ Danton has a mega terminal in Yongin and in some area. This facility is the automated and biggest facility in Asia. So they use all automation process. So this is one kind of example. Later we might talk about. So this is a smart logistics center. Okay. So I will talk about the fulfillment service in logistics. Fulfillment service mean in dictionary like doing something else for me. So it's like in logistics sector outsourcing. So fulfillment service these days currently in trend in the nation, in Korea I'm talking. The reason is that somebody wants to offer or sales some products, clothes or food or something else, they don't own the logistic function or company, since very specialized logistic companies there are in Korea.
So they can just use with fulfillment service. So one case, if if me like you operate in small and medium-sized enterprise, they cannot own the logistic service company or function itself. So they like outsource this function to with logistic companies. So this is a kind of a trend. Why this is possible? This is like a technology development. Since supplier, logistic company can trace or can think about the inventory management with data, and they can decrease the cost of the stock size. I mean the stock and transportation cost in a timely manner. So this is I want to talk about fulfillment service, and this is one example by not in Korea, by Amazon. If vendor like wants to sell something in Amazon, they just need to focus on sales. Their product to send to the Amazon's logistic facility, and they do. If somebody else order my thing in Amazon, they can manage everything like packaging and transporting to the customer. It's happening in Korea, in the world. What we need for road logistics in Laos, I think for logistics sectors to increase their added value, do you think in advanced countries, not my country, USA or maybe China, China, Europe, they have good infrastructure, transportation infrastructure, right? So for logistics, good transportation infrastructure is necessary. But which transportation mode will you guys will support? You need to decide. But you need to decide. In our Korea, we decide road sector. Road infrastructure focus on developing for logistics sector. So it's like we cannot do both of them. It's possible, a lot of money. It's not possible. Or with a limitation of budget, we need to focus on developing which transportation model will be best for our logistics sector. This is one thing I would lastly say. Okay, so thank you very much for your time. Thank you. กับใจ Yeah. ข้าพเจ้าชื่ออนุสรณ์อุทัยรัศดีเนาะเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะเป็นห้องหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมขนส่งและโลจิสติกส์เนาะมื้อนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติเนาะรู้สึกดีใจภาคภูมิใจเนาะที่ว่าได้มาร่วมเกี่ยวกับงานสัมมนาเนาะแล้วก็ถอดถอนบทเรียนนำกันเนาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรื่องโลจิสติกทางบกเนาะในสปป.ลาวเฮานี่เนาะเจ้าซึ่งว่าอยู่ในเนื้อหาเนาะที่มานำเสนอมื้อนี้เนาะก็มีอยู่5ประเด็นใหญ่ๆเนาะก็คือประเด็นที่1ก็เว้าเกี่ยวกับเรื่องตารางเส้นทางการขนส่งเนาะอยู่ในสปป.ลาวเฮาเนาะว่ามันเป็นแนวใดเนาะอันที่2ก็สิมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางหลักๆเนาะอยู่ในสปป.ลาวเฮาเนี่ยเนาะที่ว่ามันก็มีหลายเส้นเนาะแล้วก็ตัวหลักๆนี่เนาะมันอยู่เส้นใดแดเนาะแล้วต่อมาก็สิมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องเรื่องระดับเนาะการให้บริการเนาะว่าเส้นทางแต่ละเส้นเนาะมีระดับการให้บริการแนวใดเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะก็มาเว้าเกี่ยวกับว่าเส้นทางที่ว่าอยู่บ้านเฮานี่ที่ว่ามีท่าแห้งเนาะในการที่จะพัฒนาในอนาคตเนาะว่ามันเป็นแนวใดเนาะแต่ว่าอยู่ในนี้เฮาจะใช้เวลาจะบ่ดนปานใดเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาบรรยายเป็นภาษาลาวคือเมื่อกี้เพิ่นบรรยายเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องได้มาแปลเป็นลาวอีกมันรู้สึกว่าใช้เวลาหน่อยนึงเนาะเจ้า
โดยทั่วไปแล้วเนาะก็คือเขาฮู้นำกันแล้วเนาะว่าตารางเส้นทางการคมนาคมขนส่งอยู่ในประเทศลาวเฮาเนี่ยเนาะก็คือส่วนหลายจะเป็นเส้นทางการขนส่งทางถนนเนาะหรือว่าทางบกเป็นหลักเนาะเนื่องจากว่าประเทศลาวเฮานี่บ่มีชายแดนติดกับทะเลเนาะแล้วก็นโยบายของรัฐบาลเพิ่นก็ต้องการหันเปลี่ยนเนาะจากประเทศที่เป็นแลนด์ล็อกเนาะมาสู่ประเทศที่เป็นแลนด์ลิงก์เนาะคันซั่นนี่ก็เลยว่ารัฐบาลก็เลยเล็งเห็นว่าเฮาสิพัฒนาแนวใดโดยเฉพาะพื้นฐานโครงสร้างของเฮาเกี่ยวกับเรื่องถนนหนทางเนาะหรือว่าเส้นทางอยู่บ้านเฮาบ่พัฒนาบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮานอนอยู่ในประเทศ GMS เนาะ6ประเทศลุ่มแม่น้ำของแล้วเฮาก็นอนอยู่ในบรรดาประเทศอาเซียนเนาะแล้วเฮาก็มีโครงข่ายบรรดาประเทศอาเซียนฉะนั้นเนาะเฮ็ดได้นี่เพื่อบ่ให้ประเทศอยู่อ้อมข้างเฮาเนาะเบิ่งเฮาว่าเป็นกำแพงเนาะขัดขวางเกี่ยวกับเรื่องเวียกงานการขนส่งหรือว่าโลจิสติกของเฮาเนาะฉะนั้นก็คือเฮาฮู้แหละว่าอยู่บ้านเฮานี่เกือบ 90% เนาะแม่นเป็นการขนส่งทางถนนเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วตารางเส้นทางเนาะทั่วประเทศเนาะปัจจุบันเนี่ยเนาะคือก่อนหน้านี้เนาะเป็นข้อมูลตกเก่าเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ได้ข้อมูลปี2020เนาะหาก็ได้นำหมู่อยู่กรมขนส่งเนาะเส้นทางทั้งหมดอยู่บ้านเฮาปัจจุบันเรามีอยู่ประมาณ 58,000 เนาะ 58,286 กิโลเนาะในปี2020นะอัปเดตเนาะแล้วทางอยู่บ้านเฮานี่แบ่งออกเป็น6ประเภทเนาะสั้นทางเนาะก็มีทางหลวงแห่งชาติทางหลวงแขวงเนาะทางหลวงเมืองแล้วก็ทางในตัวเมืองเทศบาลเนาะแล้วก็ทางหลวงชนบทแล้วก็ทางหลวงพิเศษเนาะอันนี้ก็แม่นจัดแบ่งเนาะการคุ้มครองเนาะจะมีระดับกระทรวงเนาะแม่นกรมกวดทางเนาะแล้วก็ทางหลวงเมืองก็แม่นคันทางหลวงแขวงก็ต้องแม่นคันแขวงเนาะแล้วก็ทางหลวงเมืองจังซี่เนาะฉะนั้นแต่ละปีนี่งบประมาณค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเส้นทางแต่ละเส้นนี่แม่นบ่ธรรมดาเนาะคืออันนี้ก็ได้ฮู้จักฮักแพงเนาะกับสหายลำพูนเนาะที่ว่าอยู่นำกองคุ้มครองทางหลวงแห่งชาติเนี่ยเนาะเพิ่นก็แต่ละปีจัดสรรงบประมาณมาให้เกี่ยวกับเรื่องซ่อมแปลงทางนี่แม่นบ่ธรรมดาเนาะแล้วก็คือเอาฮู้แหละเนาะทางเฮานี่ส่วนหลายคันทางอยู่ทางภาคใต้เนาะทางแล้วก็ในนครหลวงลงมาหาทางภาคใต้นี่ส่วนหลายก็สิเป็นเส้นทางที่เป็นภาพเพียงดีเนาะการสัญจรก็สิสะดวกสบายเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่ามาตรฐานเนาะในการออกแบบเส้นทางอยู่บ้านเฮาเนาะในเมื่อก่อนเนาะแม่นหลายๆเส้นนี่ก็ยังใช้มาตรฐาน 8.2 ต้นต่อเผาอยู่เนาะแล้วก็บางเส้นเนาะเพิ่นก็ได้ยกระดับขึ้นมาเป็น 9.1 ต้นต่อเผาส่วนว่าบรรดาประเทศที่อยู่อ้อมข้างเฮาเนาะบ่ว่าจะเป็นไทยบ่เวียดนามบ่จังซี่เนาะเขา11 ต้นต่อเผาแล้วจังซี่เนี่ยเนาะอันนี้ก็แม่นปัญหานึงเนาะที่ว่าปัจจุบันนี่เรื่องการควบคุมหรือว่าการคุ้มครองเนาะรถบรรทุกหนักบ่หรือว่าด้านเนาะสร้างน้ำหนักเป็นอย่างต่างๆเนาะจึงถูกย้ายมาให้เกี่ยวกับแขนงทางบกเนาะเป็นผู้รับผิดชอบเพราะว่าหยังเนาะเพราะว่าในเมื่อตั้งแต่การสำรวจออกแบบบ่ผ่านแบบบ่มาตรฐานเทคนิคมาอย่างต่างๆเนาะแม่นหรือว่าติดตามการก่อสร้างของการก่อสร้างล้วนแล้วแต่แม่นแขนงขวดทางเนาะเป็นผู้รับผิดชอบเนาะแบบนี้นี่บัดเวลาควบคุมเรื่องสร้างน้ำหนักจังซี่เนาะแล้วถนนเปเสียหายก็ต้องแม่นแขนงขวดทางอีกเนาะเป็นผู้รับผิดชอบแต่ว่าเวลาควบคุมเรื่องน้ำหนักในการสัญจรหรือว่าน้ำหนักในการบรรทุกสินค้าพัดบ่แม่นกบขวดทางเนาะฉะนั้นนี่ก็แม่นอีกบัดก้าวนึงเนาะที่ว่ามีการปรับเปลี่ยนเนาะบัดนี้สรุปรวมแล้วเนาะทางอยู่บ้านเฮานี่ส่วนหลายนี่หน้าทางนี่ก็แบ่งออกมาเป็นมีทางคอนกรีตเนาะหน้าทางเบตงเสริมเหล็กนั่นแหละเนาะแล้วก็มีทางอัสฟัลต์เนาะแล้วก็มีทางปูยาง2สั้นแล้วก็มีทางปูหินแล้วก็มีทางดินแดงเนาะทางคอนกรีตเนาะปัจจุบันนี่เฉลี่ยทั่วประเทศเนาะแม่นมีอยู่ประมาณ 1% ส่วนหลายทางคอนกรีตนี่จะแม่นอยู่ในเทศบาลเมืองเนาะแต่ละแขวงเป็นหลักเนาะส่วนมาทางอัสฟัลต์เนี่ยเนาะทางปูเบตงทางปูอัสฟัลต์คอนกรีตเนาะมีอยู่ประมาณ 2% เนาะส่วนมาทางปูหยาง2สั้นมีอยู่ประมาณ 15% เนาะทางปูแห่ประมาณ 38%แล้วก็ทางปูดินแดงเนาะหรือว่าดินธรรมชาตินี่ประมาณอยู่ 44% เนาะรวมทั้งหมดเป็น 100%เนาะอันนี้นี่เนาะอันนี้เป็นข้อมูลตัวเก่าเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะไปอัปเดตเนาะข้อมูลตัวนี้เนาะแล้วจะเราจะสิส่งให้JB เนาะขึ้นใหม่เนาะเกี่ยวกับ
PowerPoint ตัวนี้เนาะวันนี้มาเว้าเกี่ยวกับเรื่องสภาพถนนหนทางอยู่บ้านเฮาเนาะเกี่ยวกับเรื่องรถคอนดิชันเนาะก็คือเฮาฮู้ล่ะทางอยู่บ้านเฮานี่ส่วนหลายนี่หลายเส้นทางนี่บ่สามารถเที่ยวได้2ฤดูเนาะโดยเฉพาะแม่นฤดูฝนเนาะเส้นทางนี่สิมีการเพหลายเนาะแล้วก็สร้างความเข้าห้องว่าได้แหละบ่สะดวกสบายเนาะให้แก่ในการขนส่งสินค้าบ่หรือว่าผู้ขับขี่ผู้สัญจรต่างๆเนาะโดยเฉพาะบ่แม่นแต่ว่าอยู่ทางภาคกลางภาคใต้เนาะเกือบทุกเส้นเนาะในช่วงฤดูฝนเนาะความเพเสียหายของเส้นทางเนี่ยแม่นมีจำนวนหลายเนาะแล้วคันว่าอยู่ทางภาคเหนือขึ้นไปเนาะออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ขึ้นไปประมาณ70กิโลยังเป็นทงเพียงอยู่เนาะแต่ว่ากายนั้นขึ้นไปเนาะทางภาคเหนือนี่แม่นเป็นเขตภูดอยเนาะหรือว่าเป็นภูเขาสูงชันเนาะแล้วก็สภาพของเส้นทางนี่ก็ลำบากเนาะในการที่จะใช้การขนส่งทางบกเนาะ ต่อมาเนาะเส้นทางอยู่บ้านเฮานี่ก็ยังมีหลายเส้นเนาะโดยเฉพาะเส้นทางหลักๆเนาะที่เป็นสายเลือดให้แก่ประเทศลาวเฮานี่ก็แม่นเส้นทางหลวงแห่งชาติเนาะหมายเลข13เนาะก็คือเฮาก็มีมาตั้งแต่สมัยฝรั่งปกครองพุ่นแหละเนาะตั้งแต่พงศาลีเนาะจนฮอดจำปาสักหรืออัตตปือเนาะซอดกัมพูเชียพุ่นแหละเนาะตัวนี้นี่ก็ได้แบ่งมาเป็น2ส่วนเนาะคันนี้เขาฮ้องว่าแม่นคันสิเว้าไปแล้วแม่นแล้วเศรษฐกิจเนาะเส้นทางตัวนี้แม่นแล้วเศรษฐกิจเหนือใต้เนาะนอกจากนั้นก็มีหลายๆเส้นทางเนาะที่จะผ่านเนาะจากตะเวนออกไปหาตะเวนตกเนาะบ่ว่าจะเป็นทาง A3 บ่เนาะทางเลข8บ่ทางเลข12บ่ทางเลข9บ่เนาะหรือแม้กระทั่งว่าทางที่อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะจากจำปาสักเนี่ยสิไปหาสารวันเนาะออกไปลาลัยไปอย่างต่างๆเนาะเฮาก็สามารถเนาะพัฒนาได้แต่ในความคิดของข้าพเจ้าเนาะคันถ้าเฮามีการวางแผนหรือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะหลายเนาะเช่นว่าจุดประสงค์ของการขนส่งสินค้าเนาะแม่นส่วนหลายนี่แม่นจากไทยไปเวียดนามผ่านลาวเนาะไปเวียดนามเพื่อเข้าหาประเทศจีนเนาะทุกๆเส้นทางบ่ว่าจะเป็นทาง A3 บ่ทางเลข9บ่ทางเลข8บ่หรือแม้กระทั่งมาทางเลข12หรือว่าทางทุกๆเส้นทางเนาะคันเฮาสามารถแบบว่าอยู่บนที่ว่ามีขัวมิตรภาพของแต่ละแห่งเนาะคันเฮาสามารถสร้างเป็นรายพอร์ตหรือว่าศูนย์กระจายสินค้าฮีบโฮมสินค้าไว้อยู่หั่นได้เนาะแล้วหลังจากนั้นเฮาสร้างเป็นทางด่วนเลยเนาะแต่ละเส้นนี่เนาะเอานักลงทุนนี่แหละเนาะมาสร้างเป็นทางด่วนเฮ็ดให้มันคักๆรถเนาะหลังจากนั้นก็เก็บเงินเนาะมีรถหัวลากเป็นของตัวเองมีศูนย์กระจายสินค้าเป็นของตัวเองเนาะรถสินค้าที่มาจากไทยก็ต้องมาจอดลงหันคล้ายๆคือปัจจุบันนี้เฮ็ดอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นะเนาะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีบางเทื่อนี่เฮาคิดว่านี่บ่จำเป็นจะต้องสร้างทางรถไฟก็สามารถสร้างรายรับมหาศาลเนาะให้กับประเทศลาวเฮาได้เนาะคันแต่ละเส้นสามารถเป็นทางด่วนแล้วสามารถมีรถหัวลากสามารถแล่นได้ไวคือทาง A3 จังซี่250กิโลเมตรเจ้าแล่นด้วยความไว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ใช้เวลา2ชั่วโมงในการผ่านเขตของดินแดนของประเทศลาวเนาะไปสู่ประเทศต่อไปแล้วก็ให้ประเทศอื่นเนาะใช้หัวลากต่อไปจังซี่เฮาคิดว่าน่าจะสร้างรายรับมหาศาลเนาะให้กับสปป.ลาวเฮาเนาะอันนี้แลกเปลี่ยนเนาะในนามวิชาการอันนี้ก็แม่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องโครงข่ายเส้นทางเนาะอยู่บ้านเฮานี่เฮาก็ฮู้เนาะว่าทางเฮามันมีอยู่ประมาณ5ประเภทหน้าทางเนาะแต่ส่วนหลายนี่ทางดินแดงเฮาเนาะที่ว่าเป็นสีแดงๆเนาะก็ยังมีหลายอยู่เนาะแต่ทางที่ว่าได้รับการพัฒนานี่ก็มีบ่หลายปานใดเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญเนาะแม่นเฮ็ดแนวใดนี่สิให้แบบว่าเส้นทางอยู่บ้านเฮานี่ให้ได้มาตรฐานคือกับประเทศอ้อมข้างเนาะเช่นว่าสามารถรับน้ำหนักได้11ต้นต่อเผาแล้วเวลาก่อสร้างทางอยู่บ้านเฮาเป็นหยังเนาะหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่ามูลค่าการก่อสร้างทางอยู่บ้านเฮานี่มันคือแบบมาแพงแท้แต่คุณภาพมันคือบ่ได้ตามราคาที่ตั้งไว้
ยกตัวอย่างซะว่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ทาง10กิโลมูลค่า70ล้านเหรียญคันเอา10กิโลเอา70ล้านเหรียญมาหารให้10กิโลเนาะมันถือกับกิโลนึงละ10ล้านเหรียญเนาะคันอยู่ประเทศอื่นเขาว่าโอ้คันกิโลนึง10ล้านเหรียญนี่บ่ต้องปูแต่คอนกรีตเขาว่าปูทองคำไปเลยเนาะทางเส้นนะเนาะอันนี้เขาก็เห็นหลายๆเส้นเนาะมันก็เลยแบบว่าก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหลายเนาะเกี่ยวกับเรื่องนี้อันนี้ก็แมนเกี่ยวกับโครงข่ายเนาะเส้นทางเนาะอยู่ในระดับเขาเรียกว่าภาคพื้นเนาะภาคพื้นก็คืออยู่ในบรรดาประเทศ GMS เนาะแต่บ่ทันว่าเป็นอยู่ในประเทศอาเซียนเนาะซึ่งมันก็สิมีเส้นทางหลักๆหลายๆเส้นเนาะแต่ว่าเส้นทางแต่ว่าเส้นทางเนาะเส้นทางหลักๆเนาะเขาสังเกตเนาะแต่ละจุดที่มันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยเนาะแม่นบรรดาจุดหลักๆเนาะที่ว่าจะต้องผ่านไปเนาะเส้นทางฉะนั้นเวลาอยู่ในการขนส่งทางถนนนี่เนาะมันจะมีอยู่3ประเด็นให้คิดเนาะบรรดาผู้ประกอบการนี่เขาจะต้องการใช้การขนส่งทางถนนนี่มันเพื่อหยังเนาะกระชั้นนี่เวลาใช้การขนส่งทางถนนมันเพื่อความสะดวกว่องไวเนาะสามารถขนส่งได้แบบ door to door ประตูโรงงานฮอดประตูเฮือนเนาะเดี๋ยวนี้บรรดาธุรกิจอีคอมเมิร์ซมาอย่างต่างๆนี่มันแฮงมีหลายเนาะคันซั่นนี่ใช้การขนส่งทางถนนนี่มันมีความจำเป็นหลายบ่แม่นมีความจำเป็นหลายเนาะคันซั่นนี่ปัญหาก็คือเนาะ1สภาพเส้นทางเป็นแนวใดอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่จะต้องได้คิดนำกันเนาะว่ามีความปลอดภัยบ่มีความแบบสะดวกสบายบ่ปูด้วยคอนกรีตบ่ปูด้วยแอสฟัลต์บ่หรือว่าปูด้วยแนวใดเนาะอันที่2อุปสรรคเด้เนาะในการขนส่งมานี่เรื่องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเรื่องโค้งเรื่องมาตรฐานเนาะในการก่อสร้างทางนี่ได้มาตรฐานบ่แล้วรับน้ำหนักเด้เนาะได้ตามมาตรฐานบ่เนาะอันนั้นแม่นประเด็นที่1ประเด็นที่2แม่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องบรรดาด่านสายแดนเนาะเพราะว่าจากประเทศนึงเนาะประเทศที่1ขนส่งผ่านประเทศที่2ไปหาประเทศที่3เนาะแน่นอนมันต้องได้ผ่านด่านเนาะสมมุติว่ายกตัวอย่างซะคืออยู่ประเทศไทยเนาะก่อนที่ขนส่งมาประเทศลาวแน่นอนผ่านด่านอยู่ประเทศไทยยังบ่พอต้องมาผ่านด่านอยู่ลาวเนาะผ่านอยู่ลาวอยู่สมมุติว่ายกตัวอย่างซะคืออยู่ช่องเม็กสมมุติเนาะผ่านลาวไปแล้วสิไปหาด่านละไลจังซี่เนาะก็ต้องได้ไปผ่านด่านฝ่ายลาวอีกเรื่องนึงแล้วไปผ่านด่านฝ่ายเวียดจังซี่เนาะออกจากเวียดนามไปที่เข้าไปหาจีนมันต้องได้ผ่านตลอดเนาะฉะนั้นปัญหาก็คืออยู่ด่านก็แม่นปัญหานึงเนาะอันที่3มาแม่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องราคาหรือว่าความไวเนาะก็ฮ้องว่าเวลาแม่นเงินแม่นคำจังซี่เนาะเทื่อนี่โอ้ไปผ่านอยู่ประเทศอื่นก็ใช้เวลา30นาทีผ่านไปได้ง่ายๆสมมุติว่าผ่านอยู่ลาวจังซี่เนาะใช้เวลาประมาณอยู่2หรือ3มื้อสมมุติจังซี่เนาะมันก็เฮ็ดให้นะเด้ถามว่ามันดีบ่ต่อผู้ประกอบการเนาะมันก็บ่ดีต่อผู้ประกอบการและผู้ประกอบการก็บ่แฮปปี้แต่คันสมมุติว่าเนาะเฮาเฮ็ดเป็นประเทศบริการทางผ่านนี่เฮาเฮ็ดแบบสะดวกให้เขาเนาะให้มันถูกต้องแล้วก็ว่องไวแล้วก็สะดวกแล้วงบประมาณที่เก็บได้นี่ก็แม่นให้เขารัดโดยตรงอย่างซี่เนาะอันนี้เฮาคิดว่ามันจะดีหลายเนาะเจ้าบัดนี้มาเบิ่งเนาะเส้นทางเนาะก็คือได้นำเสนอไปแล้วว่าเส้นทางอยู่ในสปป.ลาวเฮานี่ก็มีหลายเส้นเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังบ่ได้ไปครบหมดทุกเส้นดอกเนาะเพราะว่าเป็นอาจารย์สอนจังซี่เนาะก็ดนๆจึงได้มีโอกาสได้ไปเนาะแต่กี้นี่แม่นสอนอยู่ภาควิชาวิศวกรรมคมนาคมขนส่งจังซี่เนาะแล้วมันแต่ละปีนี่ได้ออกไปส่งนักศึกษาไปฝึกงานเนาะอยู่แต่ละแขวงข้าพเจ้านี่ไปนี่เกือบหมดทุกแขวงแล้วเนาะยังบ่ทันไปฮอดแต่แขวงองสาลีเนาะยังพันฮอดแต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี่ก็คือสิฮอดเนาะเนาะทางหลักๆเนาะที่ว่าอยู่ในบ้านเฮานี่เนาะก็สิมีทางหลวงแห่งชาติเนาะหมายเลข1เนาะหมายเลข13แต่ว่าหมายเลข13นี่ก็ความยาวมันก็ประมาณ1,000 ปลายกิโลเนาะก็แบ่งออกเป็น2ช่วงเนาะ13เหนือและ13ใต้กัน13เหนือนี่ก็แม่นไล่ตั้งแต่แขวงเวียงจันทน์ขึ้นไปแล้วเนาะจนฮอดพงศาลีพุ่นแหละแต่13ใต้ตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์ลงมาจนฮอดเนาะติดชายแดนกัมพูเชียเนาะส่วนหลายก็แม่นทางหลวงแห่งชาติเฮาส่วนหลายแม่นทางปูอย่าง2ชั้นเนาะแล้วก็ปูด้วยอัสฟัลต์
นอกจากนั้นก็มีเนาะทางหลวงแห่งชาติหมายเลข3เนาะหมายเลข3เป็นแต่สายหาดสายเนาะหมายเลข3นี่ก็แม่นหมายเลข3นี่แม่นตั้งแต่ห้วยทรายเนาะหาหลวงน้ำทาบอดเต็นเนาะความยาวก็ประมาณ200ปลายกิโลเนาะแต่ปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นก็มีแผนจะสร้างเป็นทางด่วนเนาะที่ว่าเคียงคู่กันกับเส้นทาง A3 ปัจจุบันนี้ทางตัวนี้เนาะก็แม่นได้รับการก่อสร้างนี่สนับสนุนเนาะจาก3ของเขตเนาะก็คือมีสปป.จีนเนาะแล้วก็ ADB แล้วก็มีไทยเนาะร่วมกันสร้างเนาะสร้างสำเร็จในปี 2008 แต่ว่าถามว่าเดี๋ยวนี้เนาะ250กิโลเนาะคือข้าพเจ้ามีครอบครัวเนาะอยู่บ่อแก้วเนาะเวลาเดินทางไปนี่แม่นขี่รถไฟไปลงนาเตยจากนาเตยไปหาหลวงบ่อแก้วนี่เนาะใช้เวลาเดินทางขนาด250กิโลประมาณ5ชั่วโมงรถตู้ได้เนาะแต่รถบรรทุกบ่ให้เว้าเนาะทางเป็นทางอัสฟัลต์อยู่เนาะแต่ว่าเนาะโอ้จักเป็นคุมเป็นหยังเนาะกระทึกกึกโคมเนาะแล้วก็เปเพหลายเนาะแล้วก็ยังบ่มีงบประมาณในการซ่อมแปลงเนาะปานใดนอกจากนั้นเนาะก็มีอีกตัวนึงเนาะก็คือทางหลวงแห่งชาติหมายเลข8เนาะก็แม่นแยกออกไปทางลักซาวเนาะคำเกิดก็คือตัวนี้นี่ก็เห็นทางกวยก้าเนาะเกาหลีเนาะเพิ่นก็มาศึกษาความเป็นไปได้เนาะในการที่จะเฮ็ดทางด่วนเนาะออกไปทางนี้คือกันเนาะโดยที่ว่ามีการเจาะอุโมงค์เนาะลอดภูผามานเนาะไปเพื่อว่าให้มันไวขึ้นให้มันสะดวกขึ้นเนาะเจาะอุโมงค์ลอดภูผามานก็ประมาณ 7-8 กิโลพุ่นเนาะบ่ธรรมดาเนาะแต่ว่าเห็นมีแผนเพิ่นก็ศึกษาไว้ละแต่ยังบ่ทันมีงบประมาณหรือว่าขึ้นในลงมือในการก่อสร้างเนาะคันว่าก่อสร้างแล้วถามว่ามันสิง่ายบ่เนาะมันสิง่ายในการเดินทางหลายเนาะจากบางกอกมาหาเวียงจันทน์บางกอกมาเวียงจันทน์ไปหา13ใต้นี่ละออกทางตัวนี้เนาะมันก็สิไวขึ้นเนาะนอกจากนั้นเนาะก็มีอีกตัวนึงเนาะก็คิดว่าเส้นทางเส้นนี้นี่ก็เป็นเส้นทางที่มีความสำคัญหลายเนาะปัจจุบันนี้แม่นเขานิยมใช้เส้นทางตัวนี้เนาะแม่นเส้นทางเลขที่12เนาะเส้นทางเลขที่12นี่แม่นเชื่อมต่อตั้งแต่นครพนมเนาะของประเทศไทยเนาะข้ามขั้วมิตรภาพแห่งที่3เนาะอยู่คำมวนออกท่าแขกเนาะออกไปแถวยมราชเนาะขึ้นภูเกือออกไปหาด่านนาเผาเนาะแล้วไปหาเวียดนามเนาะตัวนี้ก็แม่นมีความยาวประมาณอยู่150กิโลเนาะแต่ว่าเส้นทางมันก็ยังแบบบ่ทันอยู่ในสภาพที่ดีปานใดเนาะใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างหลายเนาะและเส้นทางเนาะยุทธศาสตร์ที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งเนาะก็คือแม่นเส้นทางเนาะหมายเลข9เนาะทางตัวนี้นี่ก็แม่นถือกันกับยุทธศาสตร์ที่ญี่ปุ่นเอามาวางไว้ให้เนาะเขาว่าแล้วเศรษฐกิจตะเวนออกตะเวนตกเนาะหรือว่า East West Corridor เนาะเส้นทางหมายเลข9ถือว่าเป็นเส้นทางที่สำคัญเนาะมีความยาวเกือบประมาณ300กิโลเนาะอันนี้ก็แม่นอยู่ในแนวทางของ GMS เนาะก็ได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2000 เนาะแล้วก็ปรับปรุงไปปรับปรุงมาเนาะจนฮอดปี 2015 เนาะก็ถือว่ามีปริมาณการส่งออกสินค้าอยู่ในเส้นทางนี้เนาะหลายสมควรเนาะอันนั้นก็แม่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องโครงข่ายเส้นทางเนาะอันนี้ส่วนที่2เนาะเฮามาเบิ่งเนาะรูปด้านซ้ายมือของพวกท่านเนาะจะแม่นเกี่ยวกับเรื่องสภาพเส้นทางหรือสภาพถนนเนาะตัวนี้ก็แม่นเส้นทางสภาพถนนเนาะอยู่ห้วยทรายหาดหลวงน้ำทาเนาะส่วนหลายก็มันก็ยังบ่ทันมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยพอเท่าใดเนาะอันที่2มาเนาะหลายๆช่วงก็ยังแบบว่ามันลุกเนาะแล้วก็มันเป็นคุมเป็นอย่างต่างๆเนาะเช่นว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีอย่างแน่เนาะเช่นว่าสถานที่จอดรถสถานที่พักรถซ่อมแปลงรถบ่หรือว่าโรงแรมบ่หรือว่าบ่อนเติมน้ำมันเป็นอย่างต่างๆเนาะก็ยังบ่ทันมีเนาะเพียงพอเนาะส่วนว่ารูปเนาะด้านขวามือนี่เนาะก็แม่นเว้าเกี่ยวกับด่านเนาะ
ด่านเวลาก่อนรถที่จะเข้ามาเนาะในลาวเนาะอันนี้แม่นด่านอยู่บ่อเต็นเนาะแล้วก็ด่านบ่อหารเนาะเจ้าส่วนตัวนี้เนาะก็แม่นเว้าเกี่ยวกับสภาพเส้นทางเนาะระหว่างหลวงน้ำทาหาบ่อเต็นเนาะอยู่เบื้องซ้ายมือเนาะและตัวนี้ก็แม่นบอลเนาะเขาห้องว่าแม่นการขนส่งสินค้าเนาะอยู่ด้านเนาะชายแดนบ่อเต็นเนาะสภาพเนาะจะเป็นอันนี้เนาะจะมีรถตู้คอนเทนเนอร์แล่นไปมาเนาะหลายเนาะเจ้านอกจากนั้นเนาะก็มาเบิ่งเนาะอันนี้ก็แม่นเป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะที่ว่าให้เห็นเนาะเฮามาสังเกตเบิ่งอยู่ในรูปนี่เนาะมาสังเกตเบิ่งนี่แม่นการขนส่งสินค้าเนาะบ่ว่าจะเป็นต้นทางไปปลายทางนี่มันบ่ได้ใช่ว่าไทยมาลาวเนี่ยเนาะการขนส่งสินค้านี่มันใช่ว่าต้นทางมันอยู่ไทยปลายทางมันอยู่จีนเห็นป่ะเนาะฉะนั้นอยู่ในนี่หรือว่าเนาะในทางกลับกันเนาะต้นทางเนาะเวลารถมันสิกลับคืนมาเนาะสมมุติรถไทยไปส่งอยู่จีนเป็นตู้คอนเทนเนอร์เวลามันสิกลับมานี่มันสิบ่ตีตู้คอนเทนเนอร์เปล่ามาแน่ๆเนาะมันแน่นอนมันต้องเอาสินค้าใส่ตู้คอนเทนเนอร์อยู่จีนเนาะแล้วกลับมาหาเมืองไทยคืนเป็นติเนาะฉะนั้นนี่อยู่บ้านเฮานี่เนาะแน่นอนมันก็จะมีด่านเนาะคือข้าพเจ้าได้เว้าอะไรเนาะจากไทยไปจีนเนาะ1มันผ่านด่านอยู่ประเทศไทยเอง2มาผ่านด่านอยู่ประเทศลาว3มาผ่านด่านเนาะอันนี้ยกตัวอย่างคือตัวนี้เนาะแม่นผ่านทาง A3 เนาะทางเส้นทาง A3 1เนาะด่านอยู่เชียงของ2ด่านอยู่ห้วยทรายเนาะแล้วก็มาผ่านทาง A3 เนาะผ่านในดินแดนของประเทศลาวเนาะห้วยทรายไปหาบ่อเต็นแล้วไปฮอดอยู่ด่านบ่อเต็นนี่ก็ต้องมีการกวดอีกรอบหนึ่งทั้งที่ว่ากวดอยู่ทางนี้แล้วเนาะมาฮอดนี่เพราะว่าเป็นอย่างจริงกวดย้อนว่าหัวหน้าด่านมันคนละคนกันเนาะอันนี้เรามันคือปัญหาที่ผู้ประกอบการเขาเนาะแล้วนี้ก่อนที่เข้าไปหาจีนเราก็ได้กวดอยู่ด่านมอหารอีกบัดหนึ่งอย่างนี้เนาะแต่ว่าเป็นรถจีนแต่ฉะนั้นเวลาขนส่งมาเนาะปุ๊บจากเชียงของที่มาหาห้วยทรายนี่ต้องได้เขียนทายเนาะเปลี่ยนรถหัวลากมาเป็นรถลาวแล้วคนมาฮอดนี่เนาะบ่เต็นฉะนั้นที่เข้าไปหาจีนก็ต้องแม่นเอารถจีนมาลากตื่มเนาะมันก็เฮ็ดให้แบบปัญหาต่างๆนี่มันยุ่งยากเนาะแต่คันถ้าเฮาจัดการเนาะระบบพวกนี้ได้ดีเนาะจะมีมูลค่าหลายเนาะฉันมาเบิ่งเนาะอันนี้แม่นเส้นทางการเดินทางเนาะใช้เวลานี่เนาะอันนี้ยกตัวอย่างเนาะคือเส้นทางตั้งนี่แม่นเกี่ยวกับเวลาที่ใช้เนาะว่าจักชั่วโมงอันนี้นี่เนาะเส้นทางนอนแม่นระยะทางเนาะจากประเทศไทยเนาะปึ๊บมานี่เนาะอาจจากกรุงเทพเพิ่นมาหาเชียงของเนาะ900 กิโลเนาะอันนี้ทางบ้านเขาใช้เวลาอยู่24 ชั่วโมงเนาะมาฮอดนี่ใช้พิธีการในการข้ามด่านเนาะแล้วจากนี้เนาะข้ามด่านแล้วจากนี้226 กิโลเนาะใช้เวลา8 ชั่วโมงเนาะตั้งแต่ห้วยทรายไปหาบ่อเต็นเนาะแล้วก็ใช้พิธีการอยู่บนด่านเนาะประมาณ5 ชั่วโมงเนาะเปลี่ยนทายสินค้าอีก3 ชั่วโมงเป็น8 ชั่วโมงเนาะแล้วจึงขนส่งจากบ่อหานี่ไปหาคุณหมิงเนาะประมาณ705 กิโลเนาะใช้เวลา18 ชั่วโมงเนาะอันนี้ก็แม่นสรุปรวมแล้วเนาะใช้เวลาประมาณอยู่72 ชั่วโมงเนาะคันใช้ทางถนนเนาะอันนี้ก็แม่นเป็นเส้นทางที่ให้เห็นเนาะเจ้าอันนี้ก็แม่นอีกตัวนึงเนาะเกี่ยวกับเส้นทางที่ถูกนิยมใช้หลายเนาะก็แม่นเขาจะมาทางด้านนครพนมเนาะมาผ่านเนาะอันนี้ด่านเบื้องนครพนมมาผ่านด่านเบื้องลาวเนาะอยู่ทับแขกเนาะหลังจากนั้นก็ไปด่านน้ำพาวเนาะออกไปหาด่านจรอเนาะหลังจากนั้นแล้วก็แม่นอันนี้นี่แม่นอยู่เบื้องเวียดเนาะแม่นเขาต้องไปหาด่านเนาะโยอีกวนเนาะอยู่ประเทศจีนเนาะอันนี้ก็แม่นทางด่านวูหงีเนาะอยู่เวียดนามเนาะอันนี้ก็แม่นสภาพเส้นทางเนาะอันนี้ก็แม่นอันนี้สภาพเส้นทางอยู่บริเวณทางเลขที่12เนาะ
เจ้าแน่นอนอยู่ในเส้นทางนอกจากว่าอยู่ในเส้นทางนี่นอกจากมีเส้นทางแล้วแน่นอนอยู่ในเส้นทางจะต้องมีขัวมันบ่เนาะเขาเห็นคือว่าอยู่บ้านเขานี่ขวาข้ามน้ำคลองนี่คือแบบบรรดาพวกทานหู้นี่ขวาข้ามน้ำคลองนี่ทั้งหมดอยู่ในประเทศลาวนี่มีทั้งหมดจักแห่งได้นับอยู่บ่เนาะตัวอยู่บริคำไซเนี่ยเขาว่าขวาข้ามน้ำคลองแห่งที่เท่าไหร่แห่งที่5เนาะเห็นติแล้วอยู่ส้นขวานี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้นี่ครับไปสังเกตเนาะอยู่ทุกๆขวาเนาะจะมีมัดเนาะเกี่ยวกับเขตเศรษฐกิจแบบเป็นรายพอร์ตเนี่ยเนาะยกตัวอย่างคือรายพอร์ตของลาวแห่งทับอิฐเนาะก็แม่นอยู่สวรรณเขตแม่นติเนาะเขาสิสังเกตเห็นว่ารายพอร์ตแต่ละบอนนี่จะเฮ็ดอยู่บริเวณประตูเข้าออกของประเทศเนาะเพราะว่าเป็นหยังเขาจึงต้องเฮ็ดอยู่บนหันจังซี่เนาะบัดนี้นี่บ่แม่นแต่ว่าอยู่สวรรณเขตเนาะรายพอร์ตแห่งทับอิฐเนาะต่อมาก็วังเต่าเนาะต่อมาก็แม่นอยู่รายพอร์ตอยู่ธนาแรงเนาะทบกธนาแรงเนาะเดี๋ยวนี้อยู่คำมวนเนาะก็กำลังเนาะพัฒนาเป็นรายพอร์ตเนาะแล้วก็อยู่บอกแก้วเนาะอยู่ห้วยทรายเนาะก็พัฒนาเนาะเป็นรายพอร์ตเนาะแต่ส่วนหลายรายพอร์ตทุกๆโตนี่จะเป็นนักลงทุนหรือนักพัฒนานี่คนเก่าหรือเป็นเจ้าของคนเดียวกันที่ว่าพัฒนาอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นั่นแหละเนาะเนาะแต่เป็นผู้พัฒนาเนาะเป็นยังเราจึงต้องพัฒนาเพราะว่าอันนี้นี่ก็แม่นอิงตามแผนกลยุทธ์เนาะหรือว่าแผนยุทธศาสตร์ที่ทางใจกล้าเนาะองค์การใจกล้าเนาะเขาได้ศึกษาไว้ให้สปป.ลาวเฮานี่เนาะแม่นตั้งแต่ปี2011เนาะจะมีรายพอร์ตอยู่บ้านเฮานี่เกิดขึ้นนี่ประมาณอยู่9จุดเนาะ9จุดเนาะยังเหลืออีกจุดที่สำคัญนี่เนาะยังอยู่หลวงน้ำพาอยู่นาเตยเนาะอยู่อุดมไซเมืองไซเนาะแล้วก็อยู่หลวงพระบางเนาะที่จะสร้างกันอีกแต่กันบ่แน่เนาะคันว่าเส้นทางขวาข้ามแม่น้ำของตัวที่จะเกิดขึ้นมาใหม่เนาะสารวัตรเนี่ยเนาะอยู่สารวัตรเนี่ยเนาะมาจากกรมการค้ากับจังหวัดอย่างอยู่ของไทยอำนาจเจริญบ่มันบอกหรือว่าอุบลก็ชิมีเนาะรายพอร์ตอยู่บนนั้นเกิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือกันเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็แมนเว้าเกี่ยวกับเรื่องบรรดาเนาะขวาที่ข้ามแม่น้ำคลองเนาะแต่บางโตเนาะมันบ่ได้ข้ามอยู่ระหว่างประเทศเนาะบางโตเนาะคือแบบขวาอยู่สัญญาบุรีจังซี่เนาะสัญญาบุรีก็มี2ขวาเนาะแต่ก็เห็นดีเนาะกับท่านหัวหน้าแผนกเนาะแต่ว่ามีแผนเนาะอยู่จำปาสักเฮาเนาะก็ควรจะมี2ขวาเนาะขวานึงแม่นใช้สำหรับการขนส่งโดยสารอีกขวานึงเนาะเฮ็ดสำหรับขนส่งสินค้าจังซี่เนาะอันนี้นี่ก็แม่นเห็นดีเนาะเพราะว่าอยู่สัญญาบุรีก็เฮ็ด2ขวาคือกันเนาะแล้วก็ตกขวาอยู่หลวงพระบางเนาะก็มีแผนเนาะที่จะสร้างเนาะประมาณปี2025เนาะที่ว่าจะสร้างเนาะเดี๋ยวนั้นก็สร้างไว้หมดละแต่บางโตก็บ่ได้มาอยู่ในแผนนี่เนาะ เจ้าบัดนี้มาเบิ่งอีกตัวนึงเนาะสไลด์ตัวนี้นี่มันแสดงให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องระดับการให้บริการขนส่งทางบกอยู่บ้านเฮาเนาะการขนส่งหรือว่าการบริการขนส่งทางบกอยู่บ้านเฮานี่เฮามาสังเกตคันว่าเอานครหลวงเวียงจันทน์เป็นจุดใจกลางเนาะพวกท่านคิดว่าเวลาขี่รถลงมาใต้กับขี่รถไปทางเหนือนี่คิดว่าตัวใดใช้เวลาดนกว่ากันนี่ก็เคยเนาะเคยไปฝึกอบรมให้บริษัทขนส่งด่วนพิเศษเนาะคือซุปเปอร์รถนี่เขามักเถียงกันเนาะคือเงินเดือนมันได้ทอกันระหว่างซุปเปอร์ขนส่งไปทางเหนือกับซุปเปอร์ขนส่งไปทางใต้เนาะแต่ซุปเปอร์ขนส่งไปทางเหนือเขาบ่ดีใจเป็นหยังเนาะเพราะว่าอย่างอยู่ทางเหนือเนี่ยเนาะทางมันทางค่อยทางชันทางโค้งทางเลี้ยวเนาะโอกาสหรือว่าความเสี่ยงเนาะหลายกว่าใช้เวลาในการเดินทางหลายกว่าทางใต้
แต่ให้เงินเดือนทอกันเนาะเขาบ่ดีใจเขาว่าเป็นไปได้บ่อย่างเช่นเนาะคันว่าทางนั้นเนาะมันยากกว่าควรจะได้เงินสูงกว่าอย่างเช่นเนาะเพราะมันขับยากอย่างเช่นเนาะอันนี้แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนาะบ่ว่าจะขับขนส่งไปทางเหนือหรือทางใต้เนาะคันจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะลงมารถคันเว้าเทียบมาฮอดปักเซเนาะเดี๋ยวนี้นี่ก็เดินทางนี่ก็เกือบ10-12ชั่วโมงแล้วเนาะเว้านำสภาพเส้นทางเนาะแต่คันว่าจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปทางเหนือเนาะอาจจะหลายกว่า12ชั่วโมงขึ้นไปเนาะอันนี้เว้าเรื่องรถบรรทุกขนส่งสินค้าอันนั้นมันแสดงให้เห็นอย่างล่ะแสดงให้เห็นว่าเรารับการให้บริการเนาะของเส้นทางอยู่บ้านเฮายังต่ำเนาะแต่เฮ็ดได้เฮาสิเป็นประเทศบริการทางผ่านมันต้องได้มาพัฒนาเนาะหรือว่า develop หลายขึ้นเนาะเจ้าอันนี้ก็แม่นส่วนเกี่ยวกับเรื่องระดับการให้บริการเนาะของเส้นทางอยู่บ้านเฮาเจ้าต่อมาเนาะเฮาสิขอเข้ามาเว้าเกี่ยวกับปัญหาต่อมาเนาะเว้าเกี่ยวกับเรื่องนอกจากว่าถนนหนทางแล้วระดับการให้บริการแล้วสภาพเส้นทางแล้วเนาะหรือว่าความอย่างต่างๆแล้วเนาะอีกอันนึงเนาะที่ว่ามีความสำคัญเนาะก็แม่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานโครงสร้างหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่บริเวณการขนส่งสินค้าผ่านชายแดนนี่เนาะฉะนั้นการขนส่งสินค้าผ่านชายแดนเนาะมันก็สิเกี่ยวข้องอยู่กับหลายๆภาคส่วนเนาะบ่ว่าจะเป็นภาษีเนาะขั้นตอนกระบวนการในการเสียภาษีบ่แจ้งภาษีบ่เนาะอันที่2ก็แม่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องรถเนาะอันที่3แม่นก็แม่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเนาะการบรรจุบ่การขนส่งบ่เนาะหรือว่าการขนส่งผ่านบ่การตรวจการสินค้าบ่เนาะหรือว่าตู้เก็บสินค้าบ่หรือว่าสางเนาะภาษีมันอย่างต่างๆนอกจากนั้นก็แม่นสิ่งอื่นๆเนาะที่อำนวยความสะดวกเนาะการสื่อสารบ่โทรคมนาคมบ่ธนาคารมันอย่างต่างๆเนาะอันนี้ก็แม่นเป็นประเด็นเนาะที่ว่าขั้นตอนในการที่จะผ่านด่านเนาะอันนี้นี่ก็แม่นก็มีปัญหาเนาะหลายๆอย่างเนาะถึงแม้นว่าปัจจุบันนี้เนาะด้านสำคัญเนาะจะได้มีการพัฒนาไปแล้วเนาะประมาณอยู่13ด้านเนี่ยเนาะเพื่อเฮ็ดได้เนาะเพื่อว่า1ขั้นตอนในการนำเข้าหรือว่าส่งออกนี่เนาะให้มันสะดวกสบายขึ้นเนาะ2ขั้นตอนในการผ่านแดนเนาะอำนวยความสะดวกเนาะอยู่ชายแดนเนาะก็มีหลายๆด้านเนาะได้รับการพัฒนาและปรับปรุงโดยเฉพาะนำใช้ระบบอาซิกูด้าเนาะหรือว่าได้มีการพัฒนาบอนพักรถบอนจอดรถหรือว่าเป็นศูนย์กระจายสินค้าไปอย่างต่างๆเนาะอยู่บริเวณด่านเนาะก็มีหลายๆด้านเนาะได้รับการปรับปรุงและพัฒนาเนาะแก้ไขให้มันทันสมัยขึ้นแต่อยู่ในนี้เนาะก็มาเบิ่งเนาะเกี่ยวกับขั้นตอนเนาะหรือว่ากระบวนการเนาะเวลาเฮาสิผ่านด่านเนาะมันต้องกะเกี่ยมอย่างแน่เนาะ1กะเกี่ยมเอกสารเนาะ2การเก็บภาษีหรือว่าควบคุมเนาะด้านวิชาการจังซี่เนาะก็ใช้เวลานี่เกี่ยมเอกสารก็ประมาณมื้อนึงที่เนาะเรื่องการควบคุมหรือว่าเก็บภาษีเป็นอย่างต่างๆเนาะก็ครึ่งมื้อเนาะอันนั้นเบื้องขาออกเนาะหรือว่าการขนส่งทางบกเนาะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงสิเนาะนอกจากนั้นเบื้องนำเข้าเนาะก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีเวลาเนาะเฮาเห็นว่าใช้เวลานี่ค่อนข้างหลายเนาะนอกจากนั้นเนาะก็มีปัญหาอื่นๆเนาะที่เกี่ยวข้องเนาะกับขั้นตอนการเสียภาษีเนาะโดยเฉพาะแม่นว่าอยู่บรรดาด้านที่บ่เป็นด้านสากลเนาะก็คือโดยเฉพาะแม่นด้านบรรดาฝั่งลาวกับฝั่งสเวียดนามเนาะแต่ฝั่งลาวกับฝั่งไทยก็บ่ค่อยมีปัญหาปานใดเนาะเช่นว่าเนาะเขาว่าด้านนี่1นี่อยากปิดบริการเอาไว้เนาะ2เนาะเวลาไปรับประทานอาหารเที่ยงนี่ก็อยากดนเนาะ3นี่มีความยุ่งยากเนาะในการได้รับอนุญาตเนาะสำหรับดำเนินงานในระยะเวลาเนาะที่ดำเนินงานอยู่ในท้ายอาทิตย์อย่างเช่นเนาะเนาะฉะนั้นเป็นหยังมันจึงเป็นอันนี้เนาะว่าบ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอบ่เนาะว่าห้องการภาษีมันอย่างต่างๆหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวก
อยู่ในบริเวณพื้นที่เนาะเป็นพื้นที่ขนาดน้อยบ่เนาะจุดกวดกาที่กวดกาภาษีเนาะบ่มีจังซี่เนาะอยู่บริเวณด่านจังซี่เนาะอันนี้ก็แม่นตัวนึงเนาะที่ว่าบรรดาผู้ประกอบการเนาะเขาคอมเมนต์มาเนาะเจ้าส่วนว่าสไลด์นี้เนาะก็แม่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนเนาะในการส่งออกเนาะก็จะมีเนาะเฮาแบ่งเป็น3ส่วนเนาะส่วนที่1เนาะขั้นตอนในการส่งออกอยู่ด่านเนาะก็สิมีประกาศเนาะแจ้งส่งออกเนาะมีการจ่ายเงินค่าเสียภาษีเนาะมีการอนุญาตจากภาษีเนาะมีการประทับตราอยู่ตู้คอนเทนเนอร์และอนุมัติเนาะสำหรับยานพาหนะเนาะแล้วก็อื่นๆเนาะให้จัดส่งหลังจากนั้นจึงเข้าไปหาขบวนการเนาะที่ว่าอยู่ขัวเนาะมีการกวดกาเนาะหลังจากนั้นก็มีการกวดเกี่ยวกับคนขับรถหรือว่าเอกสารเนาะเกี่ยวกับรถเนาะแล้วจึงโอเคอนุญาตให้ผ่านไปใช้มาลงเบิ่งรายละเอียดเนาะอยู่ในด่านเนาะว่ามันต้องมีอย่างแน่เนาะก็คือเข้าประตูมาเนาะนั่นต้องเข้าไปหาอยู่สร้างเลยเนาะสร้างนี่ก็ต้องไปเฮ็ดอย่างเนาะไปแจ้งเนาะว่ารายการของสินค้าเจ้ามีอย่างแน่เนาะต้องได้มีการขนสินค้าเนาะเข้าไปในสร้างเนาะไปแสดงสินค้าเนาะว่ามันเป็นอะไรต่างๆเนาะตัวนี้หลังจากนั้นก็ต้องไปหาห้องการภาษีเนาะเพื่อจะจัดแจกเนาะเรื่องเอกสารมาอย่างต่างๆเนาะอยู่ส่วนของภาษีเนาะหลังจากที่ว่าเรียบร้อยตัวนี้แล้วจึงเข้ามาหาตัวขั้นตอนที่3เนาะแม่นจุดกวดเนาะจุดกวดตัวนี้เนาะหลังจากผ่านตัวนี้แล้วเนาะจึงเข้าไปหาเขาว่าห้องการเนาะห้องการขนส่งเนาะหลังจากผ่านแล้วจึงแม่นอนุญาตให้ผ่านเนาะสั้นใช้เวลาทำการอยู่ในตัวนี้เนาะประมาณ3-4 ชั่วโมงเนาะอันนั้นก็แม่นเกี่ยวกับอยู่บ้านเฮาเนาะแต่ว่าเนาะยังมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่ว่ามันมีปัญหาเนาะแต่ว่ารูปตัวต่อไปนี่เนาะแม่นเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนคันอยากเฮ็ดให้มันสะดวกและง่ายขึ้นนี่เฮาเฮ็ดแนวนี้ได้บ่เนาะ1นี่เนาะขั้นตอนนี่เนาะสินค้ามาฮอดนี่ปึ๊บเนาะโอเคยกตัวอย่างซะจากด้านเชียงของเนาะสิไปหาจีนจังซี่เนาะเข้ามานี่เนาะมันมีแต่9ขั้นตอนเนาะเวลาเฮ็ดเนาะก็คือโอเครถเนาะเข้ามาปึ๊บในด้านปึ๊บเนาะสินค้าเนาะต้องกำกับบ่หรือว่าเป็นสินค้าอันตรายบ่ต้องมีใบอนุญาตต่างๆเนาะแต่เขาเจ้าใช้ระบบเนาะ National Single Window เนาะในการกวดสินค้าเนาะว่าได้รับอนุญาตหรือบ่ได้รับอนุญาตเนาะหลังจากนั้นเนาะมันจะมีผู้ส่งออกเนาะหรือว่าเป็นตัวแทนเนาะก็คือจะต้องได้จัดทำเนาะเอกสารเนาะแจ้งไปก่อนเนาะแจ้งเนาะเฮ็ดเอกสารแจ้งมาก่อนเนาะอันนี้แม่นผู้ออกเครื่องเนี่ยเราเอาเอกสารไปแจ้งเนาะอันนี้ก็แม่นคนเครื่องเนาะขึ้นรถเนาะขึ้นรถแล้วโดยที่ว่าประทับตรามาอย่างต่างๆเนาะแล้วเอกสารนี่ไปแจ้งพวกอยู่ภาษีเนาะหลังจากแจ้งแล้วคันว่าต้องได้กวดหรือบ่ได้กวดคันว่าสินค้านั้นบ่ได้กวดก็ผ่านไปเลยเนาะไฟเขียวคันว่าสินค้านั้นต้องได้กวดก็ต้องแม่นเอาลงมากวดใช้เวลากวดประมาณ30 นาทีหลังจากนั้นจึงอนุมัติเนาะให้ปล่อยสินค้าเนาะแล้วก็เคลื่อนย้ายสินค้าเนาะเข้าไปหาด่านเนาะไม้ทรายจังซี่เนาะคันอยู่เบื้องเฮาเด้เนาะคันเฮามีการเนาะมีการที่ว่าเฮ็ดขั้นตอนในการดำเนินงานเนี่ยเนาะคือกันกับเขาเนาะมันก็สิสะดวกขึ้นเนาะแต่ว่าอยู่ลาวนี่อยู่เบื้องเฮานี่มันจะมีอยู่3-4เนาะคันโอเคอนุญาตผ่านบ่ได้กวดก็สีเขียวคันว่าโอเคสินค้านี่ได้กวดจังซี่เนาะแต่ว่าโอเคอนุญาตให้ผ่านเนาะอนุมัติจังซี่เนาะผ่านหรือสินค้าได้กวดระบบผ่านอย่างเช่นเนาะเรื่องขั้นตอนการเสียภาษีแล้วมันสิใช้เวลาตัวนี้เนาะมันอยากโดนเนาะตัวนี้แต่คันว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะขั้นตอนนี้เนาะตั้งแต่เฮาเห็นขั้นตอนทุกๆกระบวนการเนาะตั้งแต่ต้นจนฮอดจบนี่เนาะมันสิใช้เวลาบ่โดนเนาะต่อมาเนาะเมื่อเว้าฮอดเรื่องนี้เนาะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเนาะมันจะมีอยู่เนาะเป้าหมายในการพัฒนาเนี่ยประกอบด้วย3ประการหลักๆเนาะที่สำคัญเนาะ1
เฮ็ดได้เฮาสิเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งเนาะอันที่2เฮาสินำไส้เนาะความได้เปรียบทางด้านภูมิศาสตร์เนาะในบรรดาประเทศ GMS ได้แนวใดเดี๋ยวนี้นี่เวียดนามก็ว่าเวียดนามเนาะเป็นฮับของโลจิสติกไทยก็ว่าไทยเนาะเป็นศูนย์กลางเนาะทางด้านโลจิสติกแต่เฮามาเบิ่งแท้ๆแล้วเป็นไผเป็นเนาะเบิ่งแท้ๆแล้วแม่นลาวเนาะเป็นตัวนี้เนาะถ้าซั่นนี่เอามาเบิ่งการที่จะเฮ็ดให้ได้3อย่างนี่เนาะเฮ็ดให้เศรษฐกิจนี่เนาะเอามีความเจริญก้าวหน้าแบบต่อเนื่องนี่แม่นมันมีอย่างแน่เนาะคันว่าอันนี้นี่คันเอาเฮ็ด3อย่างนี้ได้เนาะโอเคบัญชีไวขึ้นเนาะและเฮ็ดให้เศรษฐกิจดีขึ้นคันซั่นนี่มันก็มีบางปัญหาเนาะที่ต้องได้แก้ไขเนาะก็1ก็แม่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องขาดความโปร่งใสเนาะขัดความโปร่งใสและมาตรฐานขั้นตอนเนาะในการข้ามแดนเนาะ2ถนนหนทางสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะบ่เพียงพอ3มานี่เนาะเขาว่าตลาดโลจิสติกอยู่บ้านเฮานี่ยังน้อยหลายเนาะ4สิ่งอำนวยความสะดวกด้านโลจิสติกบ่เพียงพอเนาะ5มาเนาะขนส่งสินค้านี่มีแต่ขาเดียวเนาะมีแต่ขาไปขากลับนี่ตีตู้เป้ามาเนาะแล้วก็6บริษัทขนาดน้อยขนาดกลางเนาะอยู่ในโลจิสติกอยู่บ้านเฮานี่ยังมีน้อย7เนาะความสามารถในการบริหารการขนส่งโลจิสติกนี่บ่เพียงพอเนาะอันนี้ก็แม่นบรรดา 6-7 ประเด็นเนาะที่เป็นประเด็นปัญหาเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะส่วนว่าเนาะอันนี้ก็แม่นคือข้าพเจ้าเสนอไปเนาะส่วนว่ารายละเอียดต่างๆเนาะก็ไปศึกษาหรืออ่านได้เนาะนำเอกสารเนาะแล้วมาสรุปแล้วเนาะปัญหาโลจิสติกอยู่บ้านเฮาเนาะคันได้มีโอกาสมาเทื่อหน้าเนาะข้าพเจ้าสิเอาตัวที่เนาะไปแปลงเป็นภาษาลาวแล้วเฮ็ดเป็นแผ่นใหญ่ๆเนาะมาให้เบิ่งว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเนาะปัญหาโลจิสติกอยู่บ้านเฮานี่มันคือหยังเนาะคันถ้าเฮาไปเข้าใจเนาะภาพตัวนี้เนี่ยเนาะแล้วเฮาสิแก้ไขอยู่จุดใดมาอย่างต่างๆเนาะอันนี้นี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะอยู่บ้านเฮาจับอันนี้ก็แม่นเนาะจะบ่ขอลงดีเทลเถอะเนาะแต่ว่าหลักๆแล้วเนาะสิ่งที่กระเจ้าเว้ามาแมนอันนี้นี่แมนวิเคราะห์โดยภายเนาะโดยทีมงานใจกล้าเนาะเชี่ยวชาญจากใจกล้าบ่แม่นข้าพเจ้าเนาะแต่ว่าจะน่าคันได้นั่นแหละก็คือเว้าไปแล้วเนาะแมนก็มีหลายอย่างเนาะคือแบบว่าลาวนี่ตลาดน้อยเนาะแล้วก็มีฤดูฝนเนาะแล้วเวลาฝนตกมาถนนหนทางก็บ่สามารถนำใช้ได้หลายเนาะอันที่2มาเนาะเรื่องงบประมาณของชาติเนาะในการดูแลรักษาเรื่องถนนหนทางนี่ก็บ่มีหลายเนาะแล้วก็เรื่องรถเรื่องอย่างต่างๆเนาะเรื่องระเบียบการมาอย่างต่างๆนี่ก็ยังมีหลายปัญหาอยู่เนาะที่จะต้องแก้ไขเนาะก็สิเป็นบล็อกเนาะแล้วก็มันแต่ละปัญหาเนาะมันสิเกาะต้องกันไปเนาะก็คือนี่แหละเฮาเบิ่งแนวนี้นี่รู้สึกว่ายุ่งซำใดเนาะคันฉันสิแก้เรื่องปัญหาโลจิสติกเนาะบ่สามารถแก้ได้ภายในมื้อนึงยามเดียวหรือว่าแก้ได้ด้วยผู้ใดผู้หนึ่งเนาะมันต้องแม่นเฮ็ดเป็นระบบเนาะเจ้าแล้วอีกตัวนึงเนาะคือเมื่อกี้ได้เห็นสไลด์เนาะของเชี่ยวชาญทางเกาหลีเนาะอยู่ประเทศของเขาเจ้านี่เขาก็มีโครงข่ายเส้นทางหลายๆอันและอยู่บ้านเขาเจ้าเขาก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่บ้านเฮานี่บ่แม่นบ่มีเนาะเขตเศรษฐกิจพิเศษเนาะมีหลายอีกเนาะยกตัวอย่างซะอยู่บ่อเต็นเนาะก็แม่นบ่อนนึงเนาะสามเหลี่ยมค้ำก็แม่นบ่อนนึงเนาะอันนี้ก็แม่นอยู่หลวงพระบางก็มีเนาะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์แห่งมีฮอด5บ่อนพุ่นเนาะมีธาตุหลวงมีลองแท่งเนาะมีเวียงจันทน์อินดัสเทรียลมีดงโพสีมีเศรษฐาเนาะมีไซเศรษฐาเนาะฉันอยู่สวรรณเขตก็มีอยู่คำมวลก็มีอยู่2บ่อนเนาะก็มีภูเขียวเนาะมีอยู่ท่าแขกเนาะก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่สวรรค์เนาะมีเนาะสวรรค์เซโนเนาะอยู่ปักเซเฮาก็มีเนาะเขาเอาปักเซญี่ปุ่น SME specific เนาะ specific economic zone เนาะอันนี้ก็มันมีหลายแต่เฮาสังเกตเขตเศรษฐกิจพิเศษบ้านเฮามันคือหยังตั้งขึ้นมาแต่บ่ค่อยเห็นมีโรงงานหรือมีอุตสาหกรรมอย่างต่างๆเนาะไปเคลื่อนไหวหรือไปเฮ็ดอยู่ในหันอยู่บ้านเขาสมมุติเขตอุตสาหกรรมเนาะเขตเศรษฐกิจพิเศษจังซี่โรงงานประกอบรถบ่โรงงานผลิตนั่นผลิตนี่มาอย่างต่างๆเนาะเต็มเนาะฉันมาเบิ่งอยู่บ้านเฮาบ่มีสินค้าที่จะส่งออกส่วนหลายมีแต่นำเข้าและเป็นประเทศบริการทางผ่านเนาะอันนี้ก็แม่นปัญหานึงเนาะที่ว่าอยู่บ้านเฮาเรื่องโลจิสติกอยู่บ้านเฮามันมีปัญหาเนาะนอกจากนั้นเนาะ
เดี๋ยวนี้นี่ปัญหาพ้นเด่นอยู่บ้านเขานี่เนาะเดี๋ยวนี้นี่บ่แม่นว่ามีแต่คนเราอยากไปเป็นเขาห้องว่าอย่างเป็นภาษีบ่หรือเป็นอย่างเนาะอยู่บริเวณด่านเนาะแต่เดี๋ยวนี้เนาะมันก็มีบรรดาบริษัทหลายๆบริษัทหรือว่ารัฐบาลก็ได้เห็นความสำคัญเนาะในการที่จะพัฒนาบริเวณด่านแต่ละด่านให้เป็นมาตรฐานสากลแนวใดเนาะในการที่จะเจ้าโฮมสินค้าและไส้เส้นทางที่ว่ามันทางที่จะผ่านด่านเนี่ยเนาะให้แบบว่ามันเกิดประโยชน์เนาะกับบ้านเฮาเนาะฉะนั้นอันนี้มันจะมีประมาณอยู่20กว่าด่านเนาะอันนี้เว้าแต่เบื้องไทยเนาะเบื้องไทยประมาณ20กว่าด่านที่ว่าเป็นด่านถาวรเนาะแล้วก็เบื้องเวียดนามอีกเนาะประมาณ15ด่านอยู่จีนในด่านนึงอยู่กัมพูชาในด่านนึงเนาะรวมแล้วทั่วประเทศลาวเนี่ยมีประมาณ30กว่าด่านเนาะทั่วประเทศแต่เฮาสิพัฒนาให้มันได้มาตรฐานสากลเนาะอันนี้นี่เป็นตัวนึงเนาะที่จะต้องได้คิดเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็จะบ่ลงรายละเอียดหลายเนาะแต่ว่าอันนี้นี่ก็แม่นแสดงให้เห็นเนาะเส้นทางเนาะตั้งแต่ห้วยซ้ายหลวงน้ำทาบ่อเต็ดเนาะ12ปันนาเนาะจุดประสงค์เป้าหมายบ่เข้าไปฮอดคุ้นหมิงเนาะหรือว่าออกไปหาต้าลี่ไปหาลี่เจียงเนาะแน่นอนมันต้องมาผ่านเนาะผ่านลาวผ่านสปปลาวไปเนาะฉะนั้นตัวนี้มันก็มีเนาะจุดแข็งเนาะจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสแล้วก็มีภัยคมคูเนาะที่ว่าแต่ละตัวที่ว่าโอเคครับจะได้นำเสนอไปหันละเนาะตัวนี้เนาะก็แมนเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเนาะอันนี้ก็ปูด้วยอัสฟัลต์เนาะเส้นมาอยู่จุดผ่านแดนบ้านห้วยโกนเนาะห้วยโกนเนี่ยเนาะมันมาผ่านเนาะเมืองเงินหงสาเนาะอยู่แขวงชัยบุรีเนาะออกไปหาหลวงพระบางเนาะออกไปหาจอมเพชรอยู่เบื้องหลวงพระบางอันนี้ก็แมนเส้นทางหนึ่งเนาะสามารถออกไปหาอุดมไซด์ไปหาเดียนเบียนฟูเนาะเข้าเวียดนามเนาะไปหาจีนเนาะอันนี้ก็มีเนาะจุดแข็งจุดอ่อนท่านตัวนี้เนาะแมนอีกตัวนึงเนาะอันนี้ก็แมนสวรรค์เซโนเนาะไปเมืองพินเนาะลาวบ่าวเนาะอันนี้ก็แมนข้าพเจ้าก็ได้เว้าไปละเนาะเส้นนี้ก็แมนเส้นทางที่สำคัญอีกเส้นนึงเนาะมาฮอดเนาะแขวงเฮาเนาะแม่นมันจะมีเนาะอยู่ช่องเม็กเนาะมาหาปักเซเนาะสามารถไปหาเซกองเนาะออกไปเนาะไปหาดานังได้เนาะแต่ว่ามันคือมาไก่เนาะอยู่นี่เนาะหรือว่าซั่นปักเซเนาะออกมาเนาะมาหาสตรึงแกรงเนาะของกัมพูชาได้เนาะตัวนี้เนาะกับอีกตัวนึงเนาะตัวนี้ก็แมนเส้นเนาะผ่านแดนบ้านฮ้วกบ้านฮ้วงเนาะเมืองครอบเนาะอันนี้ก็ชัยบุรีเนาะออกมาหาหลวงพระบางเนาะออกไปหาอุดมไซเนาะออกไปหาเดียนเบียนฟูเนาะของเวียดนามเนาะไปหาจีนได้อันนี้ก็แม่นบ้านเนาะเขาเฮาว่าปากห้วยเนาะผ่านเนาะชัยบุรีเนาะออกไปหาหลวงพระบางได้เนาะแต่เวลาเฮาเรื่องพัฒนาเรื่องโลจิสติกส์เนาะเฮาจะบ่เว้าแต่ว่าจะพัฒนาเรื่องแต่ว่าขนส่งผู้โดยสารหรือขนส่งสินค้าเนาะแต่ต้องได้เบิ่งอันอื่นนำเนาะเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวบ่เรื่องอย่างต่างๆเนาะต้องได้เบิ่งหลายอย่างเนาะมาพร้อมๆกันแล้วตัวนี้เนาะแม่นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเดี๋ยวนี้ก็แม่นกำลังมีทางด่วนเนาะตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์หาวังเวียงเนาะประมาณ104กิโลเนาะแต่ว่าช่วงวังเวียงไปหาหลวงพระบางเนาะว่ากำลังลงมือเนาะก่อสร้างแต่ยังบ่ทันก่อสร้างแบบเต็มรูปแบบเทื่อเนาะแล้วข้าพเจ้าเคยเอานักศึกษาไปฝึกไปลงทัศนะนี่เนาะเดี๋ยวนี้นี่เขาก่อสร้างแต่เวียงจันทน์หาวังเวียงเป็นหยังจึงก่อสร้างในช่วงนี้อันที่2เขาสิก่อสร้างตั้งแต่วัดเต็นมหาเนาะหลวงน้ำทามหาอุดมไซแต่ส่วนหลวงพระบางเวียงไม่อย่างนี้จะยังบ่ทันก่อสร้างเทื่อเพราะว่าหยังย้อนว่าปริมาณการสัญจรมันน้อยคันลงทุนแล้วมันบ่คุ้มค่าเนาะเจ้าใช้เขาสัมปทานว่า50ปีจังซี่เนาะหรือว่าต่ออีก50ปีจังได๋มันก็บ่คุ้มค่าจังซี่เนาะเพราะว่าเงินกีบมันตกจังซี่เนาะเจ้าต่อมาเนาะเส้นทางเส้นนี้เนาะกำลังมีความสำคัญหลายเนาะถึงยกความสำคัญหลายย้อนว่ามันจะเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดเนาะก็คือเดี๋ยวนี้นี่อยู่บริคำไซกับบึงกาฬเนาะเขาสร้างความมิตรภาพแห่งที่5เนาะบัดนี้นี่เดินทางเนาะขนส่งสินค้าเขาสิใช้เส้นทางนี้เนาะผ่านลาวไปหาฮอดนี่
เข้าไปหาเวียดนามเนาะไปหานันนิงเนาะอยู่เทิงพุ่นกับอีกเส้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้นี่เส้นนี้เนาะที่ถึกน้ำไส้เนาะท่าแขกไปหายมราชเนาะทางเลข12เนาะคำมวนเนาะออกไปหาท่าติงวิ่งเนาะหาแทงหัวเนาะหาฮานอยออกไปหานันนิงเนาะตัวนี้เนาะแมนตัวผู้ดูเนาะอันนี้เนี่ยแมนได้เงินจากเวอร์แบงก์เนาะมาพัฒนาเส้นทางเส้นนี้เนาะแล้วพัฒนาด้านสากลนี้ให้แบบเป็นด้านตัวแบบเนาะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบวงจรอยู่นี่เนาะบ่แม่นแต่อยู่ด้านนี้แล้วอยู่ด้านในเบื้องอุดมไซเดียนเป็นฟูก็ต้องกับพัฒนาเส้นเดียวกันเนาะมาเบิ่งภาพตัวนี้เนาะภาพตัวนี้แสดงให้เห็นว่าเนาะสินค้านี่มันบ่ได้ถูกผลิตอยู่บ้านเฮาแต่ทุกๆการเคลื่อนไหวหรือว่าทุกๆการเน่งติ่งเนาะแม่นเพื่อไปหาจีนเนาะไปหาเวียดนามเนาะฉะนั้นเฮามันสิเป็นประเทศบริการทางผ่านเฮาเจนอะไรสิได้ประโยชน์จากโอกาสตัวนี้ถามว่าเฮานี่แม่นบ่นี่เนาะจุดศูนย์รวมหรือว่าจุดโลจิสติกฮับแม่นเนาะกล้าเว้าได้เต็มปากเนาะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เฮาเดินทางมาถึงทางแล้วบ่เนาะคันเฮาจัดการดีๆมีระบบดีๆเนาะควบคุมได้ดีๆนี่ถึงว่าสินค้าบ่ผลิตอยู่บ้านเฮาก็ได้เฮาบอกแล้วได้ว่าสิเป็นประเทศบริการทางผ่านเนาะเฮาเช่นอะไรให้ได้รับผลประโยชน์จากจุดนี้เนาะอันนี้ก็แม่นเว้าบรรดาด้านเนาะเฮาสิพัฒนาได้บรรดาด้านนี่เนาะด้านเดี๋ยวนี้นี่เขาให้ความสำคัญหลายเนาะแม่นด้าน1นี่แม่นอันนี้แม่นด้านเขาว่าด้านหลักเนาะอันนี้นี่มีท่าแฮงสูงตัวนี้แม่นมีท่าแฮงปานกลางเนาะมาเบิ่งท่าแฮงสูงนี่เนาะแม่นด้านอยู่ห้วยทรายบ่อแก้วเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับไทยนี่มันไปหาจีนได้ง่ายเนาะตัวด้านตัวที่2เนาะมีนั่นเนาะแม่นจุดสามเหลี่ยมทองคำเนาะอยู่บ่อแก้วคือกันเนาะตัวที่3แม่นตัวบริคำไซที่เว้าเมื่อกี้เนาะตัวที่4เนาะแม่นตัวนี้เนาะอยู่ปักแซงนี่เนาะตัวที่5เนาะแม่นมุกดาหารเนาะตัวที่6แม่นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะแล้วตัวที่7เนาะแม่นนครพนมเนาะอันนี้เขาให้จัดบุรีมาสิทธิ์มาแนวนี้เนาะส่วนว่าด้านตัวที่เนาะแม่นด้านที่มีท่าแฮงห้องลงมาเนาะระดับปานกลางเนาะก็แม่นตัวที่1นี่ก็แม่นอยู่ห้วยโกนอยู่สิงห์บุรีเนาะตัวที่2เนาะก็แม่นอยู่ปากห้วยเนาะแล้วตัวที่3ก็แม่นอยู่อะไรเนาะบ่เฮ็ดแจ้งดีเนาะแล้วตัวที่4เนาะตัวที่5แล้วก็ตัวที่6แล้วก็7เนาะ7แดนด่านบ้านฮวกอันนี้แม่นด่านที่มีท่าแฮงห้องลงมาเจ้าเนาะอันนี้ก็แม่นมามื้อนี้ก็แม่นมาขอแลกเปลี่ยนเนาะศึกษานำกันเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งหรือว่าเรื่องโลจิสติกเนาะทางบกอยู่ในสปปลาวเฮาเนาะก็เห็นว่ายังมีหลายอันเนาะเขาสิไปเทียบใส่คือกันกับเนาะทางเซียวซานเกาหลีเนาะเพิ่นอธิบายหรือว่าอันนั้นเฮามาเนาะอยู่บ้านเฮานี่ยังไกลกับพระเจ้าหลายเนาะปัจจุบันนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เฮาก็มาเว้าอธิบายให้ฟังเนาะเกี่ยวกับอยู่บ้านเฮาว่าเฮาสิพัฒนาหรือสิจัดการกันแนวใดเนาะโดยเฉพาะแมนอยู่แขนงยทขเฮาเนาะจะต้องได้มีของห้องแนวใดความรับผิดชอบเนาะในการพัฒนาร่วมกันได้เนาะว่าเป็นว่าสร้างทางขึ้นมาแล้วโอ้อันนี้นี่ทางนี่สร้างขึ้นมาแล้วสร้างขึ้นมาเพื่อหยังเนาะสิใช้ประโยชน์แนวใดให้มันคุ้มค่าเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องได้เนาะคิดนำกันเนาะมีส่วนร่วมนำกันหมดทุกคนเจ้าท้ายสุดนี้ก็ขอบใจเนาะขออวยพรไซอันประเสริฐเนาะให้แก่ทานประธานแล้วก็เนาะนักสมณกรทุกท่านเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานเนาะเจ้าขอบใจ